นักวิเคราะห์แสดงความเห็นถึงสิ่งที่นายกอิสราเอลคาดหวังและผลกระทบหากโจมตีราฟาชี้เป็นการถ่วงเวลาให้อยู่ในอำนาจเพื่อหลีกเลี่ยงคดีทุจริตหวังขยายดินแดนและรอไปถึงการเลือกตั้งของสหรัฐที่หวังจะได้ทรัมป์โดยมองว่าให้การสนับสนุนดีกว่าไบเดนนายมูรัต ซาดิกซาเดย์ประธานศูนย์ตะวันออกกลางในกรุงมอสโกของรัสเซียซึ่งเป็นสถาบันวิจัยเกี่ยวกับความซับซ้อนของตะวันออกกลางได้ออกบทความวิเคราะห์ลง RT สื่อของรัสเซียถึงสิ่งที่นายกรัฐมนตรีเบนจามิน เนทันยาฮูของอิสราเอลคาดหวังและผลกระทบหากสั่งโจมตีราฟาอย่างสมบูรณ์ซึ่งในการโจมตีทั้งทางอากาศและบนพื้นดินในบางเป้าหมายช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้ก็ได้ทำให้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย30 รายนักวิเคราะห์ได้ชี้ให้เห็นว่าสถานการณ์ตอนนี้มีความซับซ้อนมากไม่ว่าการโจมตีของอิสราเอลจะแม่นยำเพียงใดมันก็จะนำไปสู่การสังหารหมู่พลเรือนเป็นหลายพันคนและทำให้โลกมีปฏิกิริยาเชิงลบกับอิสราเอลสิ่งนี้ทำให้ชุมชนชาวยิวทั่วโลกมีความกังวลเนื่องจากพวกเขาเชื่อว่าการกระทำของทางการอิสราเอลจะนำไปสู่การต่อต้านชาวยิวและการรุกรานชาติพันธุ์ของชาวยิวเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้แม้ว่าทางการจะอ้างว่าการโจมตีในราฟาเป็นการมุ่งเป้าไปที่การกำจัดภัยคุกคามของกลุ่มฮามาสแต่ในอีกมุมหนึ่งก็เห็นได้ว่าเนทันยาฮูต้องการยืดเวลาความขัดแย้งเพื่อให้ยังอยู่ในอำนาจซึ่งก็ด้วยเหตุผลดังนี้โดยก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์กลุ่มฮามาสถล่มอิสราเอลเมื่อวันที่7 ตุลาคมปีที่แล้วรัฐบาลอิสราเอลกำลังประสบกับวิกฤตภายในอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากข้อเสนอการปฏิรูปกฎหมายซึ่งการปฏิรูปนี้มีจุดมุ่งหมายเพื่อจำกัดอำนาจของศาลฎีกาเป็นการทำให้ศาลต้องถูกยกเลิกความสามารถในการประเมินนโยบายของรัฐบาลและนับว่ามีนัยสำคัญต่อคดีทุจริตที่เนทันยาฮูกำลังเผชิญอยู่เพราะหากระบบตุลาการอ่อนแอลงก็อาจจะช่วยให้เนทันยาฮูหลีกเลี่ยงการถูกลงโทษได้สิ่งนี้ได้จุดชนวนให้เกิดการถกเถียงอย่างดุเดือดและการประท้วงครั้งใหญ่ดังนั้นความขัดแย้งในฉนวนกาซาจึงช่วยให้ทางการอิสราเอลหันเหความสนใจของประชาชนไปได้โดยปัญหาด้านความปลอดภัยนั้นถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งสำหรับพลเมืองทุกคนในรัฐยิวนอกจากนี้ในประวัติศาสตร์ความขัดแย้งของอิสราเอลก็แสดงให้เห็นว่าทุกครั้งที่มีการเผชิญหน้าด้วยอาวุธครั้งใหญ่กับกองกำลังปาเลสไตน์ดินแดนปาเลสไตน์ก็จะตกอยู่ภายใต้การควบคุมโดยพลวินัยของอิสราเอลเพิ่มมากขึ้นซึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่ารัฐบาลกลุ่มขวาจัดในปัจจุบันของอิสราเอลไม่เพียงแต่ต้องการแก้ไขวิกฤตภายในเท่านั้นแต่ยังต้องการขยายอาณาเขตของตนด้วยการยึดครองฉนวนกาซาด้วยอย่างไรก็ดีรัฐบาลอิสราเอลก็อาจจะคาดไม่ถึงว่าปฏิบัติการทางทหารกับกลุ่มฮามาสจะทำให้เกิดเสียงสะท้อนในเวทีโลกแบบตีกลับสิ่งนี้จึงทำให้เนทันยาฮูคาดหวังถึงการช่วยเหลือของสหรัฐแต่เห็นได้ชัดว่าเนทันยาฮูมีความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดกับฝ่ายบริหารของรัฐบาลในสหรัฐมาโดยตลอดแม้แต่กับประธานาธิบดีโจไบเดนดังนั้นเนทันยาฮูจึงอาจจะต้องการขยายสภาวะขัดแย้งนี้ออกไปเพื่อรอการเลือกตั้งประธานาธิบดีของสหรัฐในเดือนพฤศจิกายนนี้โดยเนทันยาฮูคาดหวังที่จะเห็นการกลับมาทำเนียบขาวของโดนัลด์ทรัมป์การที่เนทันยาฮูคาดหวังในตัวทรัมป์เป็นเพราะว่าเมื่อไม่นานมานี้ทรัมป์ได้ไปให้สัมภาษณ์กับนิตยสารไทม์ว่าตนไม่เชื่อในการแก้ไขความขัดแย้งระหว่างปาเลสไตน์และอิสราเอลผ่านการสถาปนา2 รัฐดังนั้นตนจึงละทิ้งแนวคิดในการสนับสนุนความเป็นรัฐปาเลสไตน์ต่อสาธารณะอย่างไรก็ดีความหวังในตัวทรัมป์ก็มีลดน้อยลงไปด้วยเนื่องจากทรัมป์ได้ไปยกย่องนายเบนนิแกนรัฐมนตรีสงครามของอิสราเอลซึ่งถือเป็นคู่แข่งคนสำคัญของเนทันยาฮูและมีแนวโน้มที่จะขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปด้วยนอกจากนี้ทรัมป์ยังพยายามที่จะไม่เอ่ยถึงเนทันยาฮูเกินความจำเป็นยังพูดด้วยว่ามีคนดีๆอีกมากมายที่สามารถทำงานนี้ได้ซึ่งก็ถือเป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีนักสำหรับเนทันยาฮูนักวิเคราะห์ได้สรุปว่าเนทันยาฮูได้กลายเป็นตัวประกันให้กับความคิดของเขาเองทุกสิ่งบ่งชี้ว่าการเดิมพันของเขาอาจจะไม่ได้ผลและผลที่ตามมาจะรุนแรงมากเนื่องจากพันธมิตรตะวันตกจำนวนมากแนะนำว่าเนทันยาฮูควรลาออกและมองว่าแกนเป็นทางเลือกที่ดีกว่าอย่างไรก็ดีก็ยังถือว่าเร็วไปที่จะตัดเนทันยาฮูออกไปเนื่องจากเขาก็ได้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้งว่าเขาสามารถเปลี่ยนความล้มเหลวที่ร้ายแรงที่สุดให้เป็นชัยชนะส่วนตัวได้นอกจากนี้บรรดานักวิเคราะห์จำนวนมากในตะวันออกกลางต่างก็เกรงกันอีกประการด้วยว่าเนทันยาฮูอาจจะไปกระตุ้นให้เกิดสงครามระดับภูมิภาคขนาดใหญ่กับอิหร่านด้วย